ตอนที่ 7 ของการผลิตเรือสำเภาเจิ้งเหอซึ่งจะพาไปชมขั้นตอนในการติดตั้งกรงเรือ สวัสดีครับผมชเวงโลเจริญสุขเกษมหรือในแบรนด์ของชเวงชิปโมเดลเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปชมเนื้อหาขั้นตอนการผลิตกันเลยและอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนเพราะช่วงท้ายคลิปจะมีรูปแบบเรือสวยๆมาให้ชมกันคลิปถัดไปติดตามชมขั้นตอนในการวางโครงสร้างทั้งหมดของกรงเรือลำนี้มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะครับขอแนะนำรูปแบบเรือสวยๆที่มีความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างที่เป็นเรือจากทุกประเทศทั่วโลกโดยการคัดสรรนำแบบเรือที่มีชื่อเสียงมีเกียรติประวัติที่ดีที่สุดของแต่ละประเทศมามอบให้กับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบงานเรือโบราณโดยทางชเวงชิปโมเดลมีรูปแบบเรือที่สุดอลังการกว่า100 รูปแบบเรือที่ทางทีมงานของชเวงชิปโมเดลสามารถผลิตตามต้นแบบด้วยความละเอียดปานนีตถูกต้องได้สัดส่วนเสมือนเรือจริงๆทุกประการโดยการควบคุมดูแลการผลิตจากครูช่างอย่างชเวงชิปโมเดลทุกขั้นตอนหากท่านผู้ชมสนใจในงานเรือโบราณสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ 089-991-2901 ได้เลยนะครับ ฝากท่านผู้ชมช่วยกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องชเวงชิปโมเดลเพื่อเป็นพลังกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปสวัสดีครับ